จันทโครบเรียกพญาครุฑลงมาไล่จิกไล่ตีพวกนาคจนแตกกระเจิงหนีกลับบาดาลเมื่อสำเร็จเคล็ดวิชาพระเจ้าตาจึงมอบพระอบให้กับลูกศิษย์แต่ห้ามเปิดเด็ดขาดนางโมราได้ส่งดาบให้กับโจรใช้สังหารผัวของตนเองพระอินทร์จึงสาปให้นางกลายเป็นชะนีหน้าเศร้าร้องเรียกผัวไปชั่วกับชั่วกันสวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับเชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินประโยคนี้นะครับที่บอกว่าเปิดพระอบพบโมราสาวงามที่พระฤาษียกให้กับลูกศิษย์โมราผู้นี้แหละครับที่ยื่นดาบให้กับโจรใช้สังหารผัวของตนเองแต่น้อยคนนะครับที่จะได้ฟังเรื่องราวต่อจากนั้นซึ่งว่ากันว่านางโมราเนี่ยแหละครับคือสาเหตุที่ทำให้ชะนีต้องร้องหาผัวกลางป่าเรื่องราวจะเป็นยังไงจันทโครบตายแล้วฟื้นขึ้นมาต่อสู้กับเหล่าพญานาคได้ยังไงแล้วเรื่องราวจะจบลงแบบไหนเดี๋ยวมารับชมรับฟังเรื่องราวสนุกกันในตำนานเรื่องจันทโครบเปิดพระอบพบโมรากันครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดีแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเอาไว้หน่อยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคนนั่นเองครับส่วนถ้าหากใครไม่อยากจะเห็นคำบรรยายของคลิปก็มองหาสัญลักษณ์รูปตัว C 2 ตัวแล้วก็กดปิดการแสดงคำบรรยายได้เลยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผมนานมาแล้วเมื่อการก่อนมีพระธิดาของพญานาคนามว่าเจ้าหญิงมุจรินพระธิดาสุดรักของพญาผู้ชงนาคราชเจ้าแห่งบาดาลเจ้าหญิงมุจรินนั้นนะครับเป็นผู้ที่อ่อนโยนชอบทำตัวเหมือนกับหญิงชาวมนุษย์ไม่ค่อยเหมือนกับชาวนาคทั่วไปนะครับเจ้าแห่งบาดาลเนี่ยจึงไม่พอใจเลยต้องการจะดัดนิสัยไล่ให้เจ้าหญิงออกจากเมืองบาดาลขึ้นไปใช้ชีวิตในถ้ำทองแห่งหนึ่งกลางป่าของเมืองมนุษย์แต่ก็ยังคงให้บริวารและหุ่นพยนต์ยักษ์คอยเฝ้าดูแลรักษาเจ้าหญิงเอาไว้อยู่ไม่ห่างนะครับซึ่งไม่ไกลจากถ้ำทองมากนักเป็นที่ตั้งของเมืองพาราณสีปกครองโดยพระเจ้าพรหมทัตพระเจ้าพรหมทัตเนี่ยมีพระโอรสคนหนึ่งนามว่าจันทโครบเมื่อเข้าสู่วัยหนุ่มแล้วเจ้าชายจึงได้ลาพ่อและแม่ไปศึกษาเล่าเรียนวิชาอยู่กับฤาษีในป่าตามความนิยมของโอรสกษัตริย์ในยุคนั้นและด้วยความขยันหมั่นเพียรและชาวปัญญาที่ว่องไวก็ทำให้เจ้าชายเนี่ยศึกษาเล่าเรียนเคล็ดวิชาทั้งหมดของอาจารย์จนสำเร็จได้ในเวลาอันรวดเร็วเจ้าชายจันทโครบจึงขอลาพระฤาษีเพื่อกลับไปบริหารบ้านเมืองของตนต่อไปพระฤาษีหรือพระเจ้าตาเนี่ยก็ไม่ขัดข้องนะครับแต่ก่อนจะจากกันนั้นพระเจ้าตาได้มอบพระอบวิเศษให้แก่ศิษย์รักเพื่อเป็นของขวัญที่เรียนจบแต่ได้สั่งกำชับเอาไว้นะครับว่าเมื่อกลับไปถึงบ้านถึงเมืองแล้วเท่านั้นจึงเปิดออกดูได้ห้ามเปิดดูระหว่างทางเป็นอันขาดไม่เช่นนั้นอาจจะมีภัยถึงแก่ชีวิตได้เมื่อล่ำลากันแล้วนะครับเจ้าชายจันทโครบก็ออกเดินทางมุ่งหน้ากลับเมืองพาราณสีในระหว่างเดินทางอยู่กลางป่านั่นเองแหละครับผมจันทโครบก็เกิดสงสัยขึ้นมาว่าพระอาจารย์เนี่ยมอบอะไรให้กันแน่ทำไมถึงได้ห้ามนักห้ามหนาด้วยความอยากรู้อยากเห็นนี้เองแหละครับจันทโครบจึงฝ่าฝืนคำสั่งของพระเจ้าตาแอบเปิดพระอบดูกลางป่าสิ่งที่อยู่ในพระอบนั้นมันก็คือแหวนวิเศษที่ทำจากขนนกยูงสีสันงดงามมากๆซึ่งพระฤาษีเนี่ยได้เสกคาถากำกับเอาไว้ทันทีที่พระอบถูกเปิดออกแหวนนกยูงก็ได้กลายเป็นสาวงามนามว่าโมราความงามของนางเนี่ยสะกดให้เจ้าชายจันทโครบหลงรักตั้งแต่แรกพบจันทโครบจึงรับนางโมราเป็นพระชายาของเขาออกเดินทางมุ่งหน้ากลับเมืองร่วมกันแต่ด้วยหนทางที่แสนยาวไกลและเต็มไปด้วยความยากลำบากทำให้เท้าของสาวงามอย่างโมรา
ระบมจนไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้จันทโครพเนี่ยก็ไม่ทิ้งนางนะครับเขาอุ้มนางเดินต่อไปอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเมื่อคราวที่นางโมราหิวน้ำซึ่งกลางป่าที่แม้แต่น้ำสักหยดเดียวก็หาไม่ได้จันทโครพก็ใช้พระขันทิ่มเนื้อตนเองแล้วให้นางโมราเนี่ยดูดกินโลหิตแทนน้ำจนตนเองเนี่ยแทบจะหมดแรงไปเลยนะครับแต่จันทโครพก็ยอมทำเพราะตนเนี่ยมีความสุขที่ได้เสียสละให้แก่หญิงอันเป็นที่รักระหว่างทางนั้นเองก็ได้แต่คิดวนอยู่ในใจแล้วก็สรุปเอาเองว่าเหตุที่พระอาจารย์ห้ามเอาไว้เนี่ยก็คงแค่อยากจะทดสอบว่าตนเนี่ยเป็นคนสอดรู้สอดเห็นหรือไม่โดยที่ไม่ทันระวังตัวเลยนะครับว่าสิ่งที่พระเจ้าตาเตือนเอาไว้มันกำลังจะเกิดขึ้นเพราะได้มีโจรป่าแอบซุ่มอยู่ในพุ่มไม้แถวนั้นและมันก็เห็นนางโมราซึ่งมีความงามมากๆมันจึงคิดที่จะสังหารจันทโครพเพื่อแย่งชิงนางโมรามาเชยชมโจรป่าเนี่ยพุ่งเข้าไปทำร้ายจันทโครพแบบไม่ทันตั้งตัวจันทโครพพยายามต่อสู้เพื่อปกป้องนางโมราอย่างสุดความสามารถแต่ก็ไม่อาจต้านทานแรงของโจรป่าได้เพราะเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางและอ่อนเพลียเนื่องจากเสียเลือดไปเยอะด้วยจนในที่สุดเนี่ยนะครับอาวุธของทั้งสองฝ่ายก็หลุดออกจากมือกระเด็นไปอยู่ต่อหน้านางโมราโจรป่ากับจันทโครพก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันด้วยพละกำลังที่เหลืออยู่เจ้าชายจันทโครพเนี่ยรีบตะโกนบอกให้นางโมราส่งพระขันให้ฝ่ายโจรป่าเองก็บอกกับนางโมราให้ส่งพระขันให้ตนดีกว่านางโมราที่กำลังตกใจก็รีบตรงเข้าไปหยิบพระขันแล้วรีบส่งพระขันนั้นให้กับเจ้าชายทันทีแต่อาจจะด้วยความรีบร้อนนางโมรากลับส่งด้านที่มีคมให้กับเจ้าชายเป็นโอกาสให้โจรป่าคว้าเอาส่วนด้ามแล้วใช้พระขันแทงเจ้าชายจันทโครพจนถึงแก่ความตายครับเมื่อการต่อสู้จบลงเนี่ยนะครับโจรป่าก็เข้าใจว่านางโมราเนี่ยคงเจตนาส่งพระขันให้กับตนเพราะมีจิตเสน่หาต่อตนเป็นแน่เขาจึงเข้าไปเกี่ยวพาราสีกับนางโมราหมายจะเอานางมาเป็นเมียฝ่ายนางโมราเองเนี่ยเมื่อเห็นจันทโครพตายไปแล้วหากนางไม่ยอมเป็นเมียของโจรก็คงจะต้องถูกทิ้งเอาไว้อยู่กลางป่าหรือแย่ไปกว่านั้นก็อาจจะโดนโจรป่าเนี่ยฆ่าตายไปอีกคนก็ได้นางจึงไม่มีทางเลือกเลยยอมตกเป็นเมียของโจรป่าเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้ครับเมื่อโจรป่าได้สาวงามอย่างโมราเป็นเมียสมใจแล้วมันก็นึกอยู่ในใจครับว่านางโมราเนี่ยจิตใจชั่วช้ามากถึงขนาดส่งพระขันให้ตนเพื่อใช้ฆ่าสามีของตัวเองได้อีกสักหน่อยเนี่ยนางคงหาโอกาสสังหารตนเองเพื่อไปเป็นชู้กับคนอื่นอีกแน่ๆแต่ถ้าจะฆ่านางโมราทิ้งก็รู้สึกเสียดายความงามของนางโจรป่าจึงแอบหนีไปจากนางครับทิ้งให้นางโมราเนี่ยต้องผจญภัยอยู่กลางป่าตามลำพังนางโมราเนี่ยหิวโซอยู่กลางป่านานหลายวันเลยนะครับต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมากๆนางทำอะไรไม่เป็นเลยสักอย่างหาอาหารก็ไม่ได้ซึ่งพระอินทร์ที่เฝ้ามองอยู่เนี่ยก็รู้สึกเห็นใจนะครับพระอินทร์จึงแปลงกายเป็นพญาเหยี่ยวคาบเนื้อชิ้นใหญ่ลงมาอยู่ต่อหน้านางโมราเมื่อนางโมราได้เห็นนางจึงเข้าไปขอเนื้อชิ้นนั้นกับพญาเหยี่ยวเพื่อเอามากินพญาเหยี่ยวเนี่ยจึงพูดขึ้นว่าเนื้อชิ้นนี้ข้าหามาด้วยความเหนื่อยยากการจะให้แบ่งเนื้อให้นั้นมันก็จะต้องมีของมาแลกเปลี่ยนนางโมราเนี่ยมีสิ่งใดมาแลกเปลี่ยนได้บ้างซึ่งนางโมราเนี่ยก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปแลกเปลี่ยนกับพญาเหยี่ยวเนาะนางจึงเสนอตัวยอมเป็นเมียของพญาเหยี่ยวเพื่อแลกกับเนื้อ1 ชิ้นแต่แทนที่พญาเหยี่ยวจะคิดเมตตาสงสารนางโมราพญาเหยี่ยวกลับคืนร่างกลายเป็นพระอินทร์ที่กำลังโกรธจัดและสั่งสอนนางโมราไปว่าแม้นางโมราเนี่ยจะเป็นหญิงรูปงามแต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะอยากเป็นผัวของนางพร้อมกับสาปให้นางโมรากลายเป็นชะนีป่า
มีหน้าตาที่โศกเศร้าส่งเสียงเรียกหาผัวไปชั่วกับชั่วกันครับเมื่อนางโมรากลายเป็นชะนีแล้วนะครับนางก็กระโดดหนีเข้าป่าหายไปนับแต่นั้นมาล่ะครับชะนีจึงเอาแต่ร้องเรียกหาผัวอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับผมหลังจากที่พระอินทร์สาปนางโมราแล้วนะครับพระอินทร์ก็ได้เดินทางไปคืนชีวิตให้แก่เจ้าชายจันทโครพเล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ฟังพร้อมกับบอกทางให้เจ้าชายจันทโครพเดินต่อไปเจ้าชายจันทโครพจึงได้เดินทางต่อไปตามเส้นทางที่พระอินทร์ได้บอกกระทั่งมาถึงบริเวณถ้ำทองกลางป่าสถานที่พักอาศัยของเจ้าหญิงมุจลินพระธิดาสุดรักของเจ้าบาดาลพวกนาคบริวารที่เฝ้าอารักขาถ้ำทองของเจ้าหญิงเอาไว้มันก็กลัวว่าเจ้าชายจันทโครพเนี่ยอาจจะไปทำร้ายเจ้าหญิงมุจลินได้พวกบริวารนาคจึงเข้าไปขัดขวางไม่ให้เจ้าชายจันทโครพเดินผ่านเข้ามาใกล้ถ้ำทองได้แต่เจ้าชายจันทโครพเนี่ยไม่ยอมครับเพราะพระอินทร์เนี่ยได้สั่งว่าให้เดินไปทางนี้ห้ามเดินไปทางอื่นเป็นอันขาดจันทโครพและพวกนาคบริวารจึงต้องต่อสู้กันครับแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับเจ้าชายจันทโครพก็เป็นฝ่ายชนะด้วยการแผลงสอนให้เป็นพญาครุฑบินโฉบลงมาไล่จิกไล่ตีพวกนาคจนแตกกระเจิงหนีไปคนละทิศคนละทางเมื่อเจ้าชายจันทโครพเดินต่อไปจนถึงหน้าถ้ำทองเขาก็ได้เจอกับพวกทหารหุ่นพยนต์ยักษ์ที่พญาผู้ชงนาคราชเสกเอาไว้คุ้มครองลูกสาวเจ้าชายจันทโครพเนี่ยใช้วิชาถอนเวทมนต์ที่เรียนมาจากพระเจ้าตาร่ายคายมนต์สะกดของพญาผู้ชงนาคราชทำให้ทหารหุ่นพยนต์ยักษ์เหล่านั้นกลับกลายเป็นหญ้าฟางดังเดิมฝ่ายเจ้าหญิงมุจลินที่อยู่ในถ้ำเมื่อนางได้ยินเสียงการต่อสู้นางก็ออกมาดูหน้าถ้ำทำให้ทั้งสองได้พบกันต่างฝ่ายต่างมองตาซึ่งกันและกันจนเกิดมีใจเสน่หาขึ้นมาในทันทีทั้งคู่จึงได้อยู่กินร่วมกันในถ้ำทองแห่งนั้นอย่างมีความสุขครับกระทั่งเวลาผ่านไปพอสมควรจันทโครพก็เกิดอยากจะกลับเมืองพาราณสีจึงพาเจ้าหญิงมุจลินออกเดินทางเพื่อกลับบ้านเกิดของตนระหว่างทางนั้นเองล่ะครับทั้งสองได้นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เพื่อพักเหนื่อยแล้วบังเอิญมีนางยักษ์ตนหนึ่งผ่านมาเจอและเกิดหลงไหลในรูปร่างของเจ้าชายจันทโครพนางยักษ์จึงร่ายมนต์สะกดให้เจ้าชายจันทโครพหลับไหลไม่รู้สึกตัวแล้วนางยักษ์ก็แปลงกายเป็นสาวงามเข้าไปพูดคุยและสอบถามข้อมูลต่างๆกับเจ้าหญิงมุจลินไม่ว่าจะเป็นชื่อเป็นลูกของใครเรื่องราวในชีวิตตั้งแต่เด็กจนโตเมื่อนางยักษ์ทราบข้อมูลจนหมดแล้วนางยักษ์ก็คืนร่างกลับเป็นยักษ์ตัวโตจับเจ้าหญิงมุจลินขว้างออกไปสุดกำลังปลิวหายลับไปในอากาศเลยล่ะครับซึ่งขณะนั้นเองนะครับเจ้าหญิงมุจลินเนี่ยกำลังตั้งท้องลูกของจันทโครพโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยนะทุกคนและหลังจากที่นางยักษ์กำจัดเจ้าหญิงมุจลินไปแล้วนางยักษ์ก็รีบแปลงร่างเป็นเจ้าหญิงมุจลินเข้าไปนอนอยู่เคียงข้างกายของเจ้าชายจันทโครพเมื่อจันทโครพตื่นขึ้นเขาก็รู้สึกอยู่นะครับว่าเจ้าหญิงมุจลินเนี่ยมีลักษณะที่ผิดแปลกไปแต่ก็ได้แต่นึกคิดสงสัยอยู่ในใจเท่านั้นแหละครับกระทั่งเดินทางกลับไปถึงเมืองพาราณสีพระเจ้าพรหมทัตกับพระมเหสีเนี่ยก็ดีใจมากๆที่ลูกชายเนี่ยกลับมาจากเล่าเรียนวิชาแล้วแถมยังมีลูกสะใภ้รูปงามติดตามกลับมาด้วยแต่ทว่านะครับพระเจ้าพรหมทัตและพระมเหสีเนี่ยก็รู้สึกว่าลูกสะใภ้คนนี้มีบุคลิกแปลกๆดูไม่ค่อยน่าไว้ใจพระเจ้าพรหมทัตจึงให้โหรหลวงตรวจดูจนทราบว่าแท้จริงแล้วนางคือยักษ์ร้ายที่แปลงกายมาเจ้าชายจันทโครพจึงแผลงสอนสังหารนางยักษ์จนตายเลยล่ะครับจากนั้นเจ้าชายจันทโครพเนี่ยนะครับก็ออกเดินทางตามหาเจ้าหญิงมุจลินตัวจริงซึ่งก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเนาะ
และก็เป็นโชคดีมากๆเลยนะครับทุกคนเพราะเจ้าหญิงมุจรินตัวจริงเนี่ยยังไม่ตายเนื่องจากนางยักษ์ได้ขว้างนางลอยละลิ้วไปตกกลางมหาสมุทรทำให้นางเนี่ยหมดสติลอยเคว้งอยู่กลางทะเลแต่ด้วยเหตุที่นางเนี่ยคือธิดาของพญานาคราชน้ำในมหาสมุทรจึงช่วยให้นางฟื้นคืนกำลังและรักษาอาการบาดเจ็บให้แก่นางด้วยกระทั่งเหล่าบริวารของพญาผู้ชงนาคราชผ่านมาพบเข้าแล้วพาตัวนางกลับลงไปที่เมืองบาดาลอย่างปลอดภัยเจ้าหญิงมุจรินเนี่ยได้เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้แก่เจ้าบาดาลผู้เป็นพ่อได้ฟังพญาผู้ชงนาคราชจึงสั่งห้ามไม่ให้เจ้าหญิงออกไปจากเมืองบาดาลอีกเป็นอันขาดแม้ว่านางจะกำลังตั้งครรภ์ลูกของจันทโครบอยู่ก็ตามหากจันทโครบรักเจ้าหญิงมุจรินจริงๆเขาก็จะต้องรู้ว่ามียักษ์ร้ายแอบปลอมเป็นเมียเข้าไปอยู่กินกับเขาแล้วเขาก็จะต้องออกตามหาเมียตัวจริงและลูกจนเจอในที่สุดกระทั่งเวลาผ่านไปหลายปีเลยนะครับเจ้าหญิงมุจรินก็ได้ให้กำเนิดพระโอรสครึ่งคนครึ่งนาคนามว่าจันทวงศ์อาศัยและเติบโตอยู่ในเมืองบาดาลโดยมีพญาผู้ชงนาคราชผู้เป็นตาเนี่ยคอยสั่งสอนและคอยถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆให้พร้อมทั้งโกหกว่าเป็นพ่อของพระโอรสจันทวงศ์ด้วยพระโอรสจันทวงศ์เนี่ยก็เที่ยวเล่นซุกซนไปกับพวกลูกนาคบริวารเหมือนกับเด็กทั่วๆไปนั่นแหละครับกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งพระโอรสจันทวงศ์กับพวกลูกนาคบริวารได้พากันขึ้นไปวิ่งเล่นบนชายหาดณเมืองมนุษย์เจ้าชายจันทโครบที่กำลังออกตามหาเจ้าหญิงมุจรินก็ได้มาพบเข้าโดยบังเอิญแล้วก็สังเกตขึ้นได้ว่าทำไมเด็กคนนี้เนี่ยมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับตนและเจ้าหญิงมุจรินมากๆเจ้าชายจันทโครบจึงเผลอเรียกชื่อเจ้าหญิงมุจรินออกไปทำให้พระโอรสจันทวงศ์ไม่พอใจเนื่องจากมีคนแปลกหน้าเนี่ยมาเรียกชื่อแม่ของตนเขาจึงจับตัวเจ้าชายจันทโครบลงไปยังเมืองบาดาลเพื่อให้เจ้าบาดาลเนี่ยลงโทษและเหตุนี้เองล่ะครับทำให้เจ้าชายจันทโครบได้เจอกับเมียและลูกที่ออกตามหามานานหลายปีจนในที่สุดพวกเขาก็ได้อยู่ร่วมกันแวะเวียนไปมาหาสู่กันระหว่างเมืองบาดาลและเมืองพาราณสีจนพระเจ้าพมทัตชราภาพและสิ้นพระชนไปเจ้าชายจันทวงศ์พระโอรสครึ่งคนครึ่งนาคจึงได้ขึ้นครองราชย์และปกครองบ้านเมืองอยู่ร่วมกันกับพ่อและแม่อย่างมีความสุขสืบไปครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของจันทโครบเปิดผอบพบโมราที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับสำหรับคนที่สมัครสมาชิกหรือว่าส่งซุปเปอร์แตงมาเนี่ยผมและทีมงานก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับและคลิปหน้าเนี่ยทุกคนอยากฟังเรื่องอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ได้เช่นเคยเลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย